ไหนๆก็ดูไหนๆก็มาละลองดูซะหน่อยดูซิว่าจะได้แรไอเทมหรือจะแรไม่ได้ อันนี้พูดเลยนะฮะดูซิว่าจะแรไอเทมหรือจะแรไม่ได้เดี๋ยวหาที่เปิดแบบดีๆหน่อยอ่าดูท่ามันก็แรไม่ได้อยู่เหมือนกันนะเออน้องถึงความโชคดีเราหาชื่อที่มันดูเป็นมงคลซึ่งมันไม่น่าจะเกี่ยวแย่อะไรหรอกเนาะมันไม่น่าจะเกี่ยวหรอกแต่ก็เอาฮะเอาอันนี้รีบไปไวๆฮะเดี๋ยวจะได้เปิดซองกันแล้วก็จะรีบได้นอนสักทีฮะเนี่ยเขาเรียกว่าต้องหาที่เงียบๆเปิดอยู่คนเดียวพอตะโกนร้องไห้จะได้ตะโกนดังอยู่คนเดียวนะฮะอันนี้จะเป็น ID รองนะฮะไม่ใช่ ID หลัก แล้วก็รู้สึกมันต้องดับแล้วเปิดใหม่เนาะนี่แหละดูซิว่าจะแรไอเทมหรือจะแรไม่ได้นะโอเคเดี๋ยวขอลองอะไรนิดนึงนะแป๊บหนึ่งนะโอเคได้แล้วมาถึงเวลาเปิดแรไอเทมกันนะฮะดูซิว่าจะเปิดได้หรือจะเจ๊งกระบงดูท่าน่าจะเป็นอย่างหลังนะฮะอันนี้คือการ์ดที่มีอยู่ทั้งหมดทั้งมวลแพลตินัมติ๊กเก็ตมีอยู่30ใบเอาจะเริ่มจากอันไหนดีต่ำไปสูงแล้วกันเนาะเริ่มจากบรอนซ์การ์ดแล้วกันเปิดไปชิวๆฮะสบายฮะได้ก่อนดีก็ดีไปเพราะว่าช็อตไม่เอาฮะเดี๋ยวจะลองดูว่าจะใส่กับตัวนี้ได้ไหมมันก็เปิดยากอยู่นะการ์ดแรสปินบวกหนึ่งเดี๋ยวค่อยไปย่อยรีบเปิดให้ไวเลยครับจังหวะนี้ต้องรีบเปิดให้ไวแล้วฮะ เดี๋ยวมันจะแรไม่ได้ซะก่อนมันกี่อพีเอสเนี่ยสนามคอสเดี๋ยวจะเอาไปย่อยพวกคอสแมปทั้งหลายเนี่ยเดี๋ยวจะเอาไปย่อยให้หมดเลยนั่นแหละทิกกี้เทรชเชอร์พอยต์มากขึ้นเซีย normal เนาะเปิดหมดแล้วก็เหมาะกับการเป็นบรอนซ์การ์ดพอดีนะฮะต่อไปซิลเวอร์การ์ดมีอยู่15นะฮะถามว่าได้จากไหน Go to Pro อะไรแบบนี้แหละเปิดไปเรื่อยๆ1 ดาวสวยครับได้สเปเชียล10 ใบสำเร็จแต่ก็น่าจะเป็นนี่เลยทิกกี้ไทม์เพิ่ม Impact ย่อยอย่างเดียวฮะไม่ต้องสืบฮะเพิ่มสล็อต1 ชั่วโมงก็น่าสนใจนะเก็บไว้อันนี้เก็บไว้อยู่ไอ้พวกทุกสิ่งอย่างเนี่ยมันรู้สึกว่าจะมากสุดแค่ก็แคสเหรอ power slot กับ spin slot 1อย่างน้อยการ์ดไรก็น่าออกมาแล้วอยากได้ SR มีไหม
นี่คือเราเปิดของแค่ตัวรองเนาะเพราะจะได้รู้ว่ามันจะเป็นยังไงอ่าเปิดไปเรื่อยๆชิวๆฮะไม่ต้องคิดอะไรมากอันนี้ย่อย อันนี้ย่อยชัวร์ฮะไอเทรนนิ่งแล้วได้ EXP แค่10เนี่ยเอาไปย่อยดีกว่านะฮะเปิดซองการ์ดว่านึกว่าจะได้ rare item เงินปังขึ้น 10% เป็นเวลา2 ชั่วโมงอันนี้น่าสนใจนะสมมติว่าไปกดตอนมีปังคูณ2คูณ3คูณ4อ่ะช่วงนี้รู้สึกว่าจะมีกิจกรรมกลางปีคาดว่าอะไรเล่นกลางปีครับสะสมรอบกลางปีรอบกลางปีเป็นรอบนะฮะไม่ใช่เป็นหลุมเล่นกี่รอบก็ได้แล้วแต่ถ้ารวมกันแล้วได้ประมาณสัก60,000เนี่ยปังคูณ4 XP คูณ4น่าสนใจไหมฮะเพราะฉะนั้นก็ไปช่วยกันนะฮะ XP เพิ่มขึ้น10เนี่ยมันสามารถใช้การ์ดซ้อนใช้การ์ดหลายใบได้ส่วนถ้าจะเปิดโหมดเปิดไปเรื่อยๆครับชิวๆฮะรู้สึกเฟรมไม่ตกเลยถือว่าเป็นเรื่องดี GPU รันแค่ 8% เองนะฮะน่าเสียดายCPU มีแค่4เหรอเอาเหรอกดไป8ดีจริงๆต่อไปโกกับแพรทเนี่ยอันไหนดีกว่าโกการ์ดแล้วกันเนาะดูซิว่าโกเนี่ยมันจะโกสมชื่อไหมขยายเกรดก็น่าสนใจไว้ก่อนนี้อยากตีปังตีแบบติดปังบ่อยตะกี้เพิ่ม10 จุดนะครับรู้สึกว่าจะใช้37 จุดหรือเปล่าไม่รู้ได้การ normal กูรู้เลยว่าใบนี้เป็น normal เพิ่มระยะเมื่อใช้ไอ้บวก7ไอ้นี้คือโลโลหรือเปล่าคอมโบเกตนะฮะแต่เป็น normal ฮะเกลือแน่ๆครับไม่ต้องสืบสาวอะไรเลยฮะเกลือแน่นอนฮะสภาพแบบนี้นี่มันโกการ์ดหรือเปล่าเนี่ยฮะถามจริงนี่มันเกลือนี่ดีเปิดไปเรื่อยๆฮะวนไปฮะไม่น่าจะได้แรนะดูท่าเหมือนจะแรไม่ได้ แรไม่ได้จริงๆครับกูควรเอาการ์ดไปย่อยนะดูดิคอนโทรลหน้าใสเดี๋ยวค่อยว่ากันอย่าได้ SC อีกสักใบนะ SC อยากจะใช้กับ ID เพราะมีแค่แคสตัวเดียวก็น่าจะใช้แคสแหละPower Slot บวก1น่าสนชวกสูงสุดมีแค่แรเหรอเนี่ย SR ก็ไม่ได้นะ SR ก็ไม่มีนะหมดสักทีชุดนี้normal ว้าหมดไปแล้วต่อไปเป็น fresh up เอาเป็นการ์ดแพด number 1 1 2 3 4นะกดไปไม่มีอะไรขึ้น normal ทั้ง3ใบไม่ต้องสืบอันนี้ก็ normal normal มัน normal ไม่ต้องบอกไม่ต้องให้กูลุ้นแน่ตอน normal 3 ใบ
เออการ์ดแรร์แต่ไม่ใช่ SR เอ้ยแต่แรร์3 ใบเลยเหรอ1 2โอ้โหใส่คอนโทรทีละคนละใบ กดให้หมดไม่ต้องคิดอะไรมากกดให้หมด1 วันนะฮะดีมากครับเยี่ยมมาเลยฮะดอลฟินนี่อันนี้ปกติจะใช้ช่วงแรกๆเงินปังเยอะก็ไม่ได้เยอะมากหรอกเปิดลนวนไปมันไม่กระตุกรู้สึกดีมากเลยแต่มันไม่น่าจะมีแชทบอทอะไรแบบนี้ Treasure Hunter อันนี้เดี๋ยวค่อยคุยกันอาจจะเก็บไว้รู้แล้วบริจาคการ์ดเอาไปย่อยเอาไปทำอะไรก็ได้แล้วแต่ว่าแฮลแน่นอนอ่ะ ฉีกการ์ดแบบนี้แฮลแน่นอนอิมแพคย่อยให้หมดนะย่อยไม่ต้องซื้อมาคาร์เมนได้พีเพิ่มขึ้น NPC น่าจะต้องไปเปิดทีหลังน่าจะเดี๋ยวค่อยไปใส่ NPC อะไรอย่างเงี้ยอาร์เธอร์สปินสล็อตสปินตอนนี้ไม่จำเป็นสำหรับเราจำเป็นไหมวะก็ไม่รู้สิไททันบูลดลม1เมื่อแรงลม9 เมตรยับบอกเลยว่ายับกดแบบนี้ยับโอ้สล็อตกดไปก็ห่อเหี่ยวใจไป ห่อเหี่ยวจริงๆนะซ้ำกันแบบนี้ย่อยเลยฮะเตรียมย่อยได้เลยฮะเอาไปแบบผสมการ์ดไหม Training Period การ์ดแบบนี้ควรเอาไปย่อยดีกว่านะฮะได้แค่ EP แค่10โอเคเออ2 4 6เปิดมานานเหมือนกันนะเนี่ยกี่นาทีได้แล้วเนี่ย14 นาทีเหรอเนี่ยไอเทมแรเนี่ยน่าจะประมาณเป็นพวกชั่วโมงมากกว่าเป็นแบบพวกจำกัดเวลามากกว่าเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยไปดูว่าจัดการกับอะไรได้บ้างแต่ที่รู้อยากได้ขยายเกตปังย่าเพราะปังย่าแคบมากเบอร์ดี้น่ากว่าที่จะได้ Treasure Point มากขึ้นเปิด102แล้วเหรอไวจังวะเอลฟ์เอียแต่เป็นจำกัดเวลานะอืมโอ้โหเพิ่มโอกาสฝนตกมีแบบนี้ด้วยดอนฟินี่อัมเบล่าการนี้ไม่เคยเห็นนะเนี่ยดีโอ้โหแน่นอนครับดูการแบบนี้เฮ้ยไททันชาร์มเหรออันนี้ควรใส่เพิ่มขยายเก็บปังย่าใช่ขนาดเล็กคูมาเอ็นคลาช
ไม่ได้แรเลยอะนี่มันแรไม่ได้เนี่ยเอ้ยหมดไวมากเลยอะเปิดมาไม่ได้การ์ดแรเลยนี่มันเอ้ยได้แรนะแรไม่ได้เพิ่มระยะไม้บลาหนึ่งเพิ่มทำไมหมดแล้วครับทุกสิ่งอย่างหมดลงแล้วนะฮะไม่มี SR หรือ SC นะฮะนี่โอ้โหการ์ดหน้าย่อยมากโอ้โหย่อยยับ เดี๋ยวแต่วิงเกิลพิง SR เนี่ยมันต้องตีได้อีเกิลอะแล้วอีเกิลกับตัวละครตัวเนี้ยมันตียากนะเนลอานี้น่าสนใจถามว่าจะไปติดอะไรสนามไม่น่านั้นเฮ้ยเออนี่อันนี้ SC ได้ใบแรกแต่อันนี้ควรใส่เองคอนโดสล็อตนี่ได้ซ้ำกันนี่คอนโทรลบทหนึ่งเมื่อไรย้ายไม้มากกว่า240หลาก็น่าสนใจอยู่แต่ด้านชามก็ควรใส่เพราะฉะนั้นใส่เลยครับนะ260หลาอะไรเนี่ย260หลาต้องเป็น30สิไอเนี้ยต้องเป็น3เนี่ยอันเนี้ยต้องเป็น30 28 29 30เนี่ยอันเนี้ย28 29 30มันจะได้260ถามว่าใส่นี่ใส่ไปเลยไม่ต้องงั้นทางด้านชามด้วยแม็กถามว่าควรใส่ไหมไม่รู้สิแต่นี้อันนี้อยากได้ตัว เดี๋ยวเข้าไปเอาจาก ID นนบอนัสอันนี้ควรต้องใช้พงดาลีคลิปค่อยคุยกันฮะที่รู้คือแรไม่ได้นะฮะไม่ถึงแลดูไม่ได้เลย ยับยุยี่มากอันนี้เหลือ1 วันแล้วเหรอหมดนะหมดจะอืมอืมอืมเรียบร้อยจบวันนี้จบปิดนอนครับนอนครับนอนบาย